รู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าอดอยากอดอยากประกอบด้วยคำว่าอดกับอยากอดมีหลายความหมายความหมายแรกหมายถึงกลั้นงดเว้นความหมายที่สองหมายถึงไม่ได้ไม่สมหวังความหมายที่สามหมายถึงไม่ได้กินคำว่าอยากมีสองความหมายความหมายแรกหมายถึงต้องการความหมายที่สองหมายถึงหิวกระหายอดอยากหมายถึงไม่มีจะกินขาดแคลนอาหารมีไม่พอกินถ้าใช้ว่าอดอยากปากแห้งหมายถึงไม่ได้กินของที่อยากกินถ้าใช้ว่าอดอยากหมายถึงกินอย่างฝืดเคืองมีกินบ้างไม่มีกินบ้างผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.royin.go.th หรือหมายเลขโทรศัพท์1111